ถ่ายทอดสดนะครับครับในโอกาสนี้กระผมศิลปะพี่น้องมาพบกับหัวหน้าผู้นำทีมงานนักร้องหนุ่มผู้นี้เกิดจากอำเภอทาคันโทบ้านหน้าตาลด้วยใจรักเสียงเพลงและเสียงร้องเสียงล่ำตะหน่อยจนใหญ่เดินสู่ฝันไม่ว่าจะหนักหรือเบาเขาจะอยู่ด้วยเสียงเพลงเป็นสิ่งที่เขาชอบและเขารักไม่มีนายทุนหนุนสร้างด้วยใจรักสร้างผลงานการแสดงด้วยตัวเองด้วยน้ำพักน้ำแห้งของเขาเองบัดนี้มีโอกาสได้มาเยี่ยมเยือนพี่น้องแฟนเพลงบ้านเจ้าของคือพี่น้องอำเภอทาคันโทเสียงปรบมือสักหนึ่งครั้งต้อนรับกับไอ้หนุ่มเสียงแคนแทนภูธรครับจากผลงานเพลงจากใจแทนฝากไว้ครับหัวหน้าผู้นำทีมงานนะครับลูกหลานผู้ใดเบิ่งแง่งก็ได้ครับวนาอุทยานผู้พระแดนป่าดงมูลสาวสวยแก้มแดงจนพูนเที่ยวงานบุญบังไฟทุกปีชื่อท่าคันทอเมืองประวัติศาสตร์ทวารวดีบ้านเกิดนมหมอลำคนนี้จำไว้น้องพี่แทนผู้ทอนสวัสดีครับแทนภูธรครับสวัสดีพี่น้องชาวทากระโทสุพนครับฝนตกนึกว่าสิมีคนมาแล้วเราเนาะฟอดเป็นกำลังใจพี่น้องครับฝากทำการเด้อฝากเสียงวอนเป็นคำกลอนวอนแฟนทุกคนไอ้หนุ่มละพ่อลำคนจนสู้ดินรนจากข้ากันโทฝากเสียงลำหนุ่มเมืองน้ำดำวอนมาอ่อนโอจากบ้านผู้พาผู้โอสู่พวงทางศิลปินหลายครับทุ่มเตรียมกำลังออกกำลังไต่เต้าเรื่อยมามือจับปากกาเขียนบรรเลงบทเพลงชาวเด่นเดินไต่ความฝันจุดหมายนั้นคือศิลปินฝากชื่อกับแฟนทั่วทินนอกได้ยินเสียงนี้หวานหวานคนหลายครับออกจากบ้านหลายปีมาส่งออกจากบ้านหลายปีมาส่งโยว่ากันตะของแต่ยังร้องบ่ดังจึงได้ตั้งใจต้องเก็บเพลงมาเล่นมาวันฟังละถูกคนวันดีลูกนาทีลำบากบ่เสร็จลูกนาทีลำบากบ่เสร็จเขาหวังจะได้แฟนอยู่สับสนให้ยืนย่องอยู่ได้คือพักไว้โซวาจะดันแสนนานแต่ก็หวังบอกเคยซบเศร้าคนที่แดนไดโนเสาร์หนักหรือเบาบอกเคยเรืออาการเพื่อรอวันใหม่มีชื่อแขวนในวงการขอแฟนสงสารสิ่งลูกว่าสมดังตั้งใจฝากเชื่อไว้อยู่ในใจของแฟนทุกท่านโปรดมอบรอยยิ้มหวานให้รางวัลกวาดดวงมาลัยขอบารมีพ่อหลักเมืองอบอุ้มคุ้มไม้แต่กล่อมแฟนในสังลำเสียงแค้นส่งไปอุ้มชูแทนไว้เป็นแรงใจเชียร์ให้โด่งดังขอบคุณหลายครับเขามองอาลานถึงบ่สิ้นเขามองอาลานถึงบ่สิ้นเลือดสิ้นละบินดนใจหายาวนุ่มละเป่ากาละเส้นตะโกสิโอละพอดกอมผู้ฟังกอบพลังละแฟนจนเต็มที่เมื่อทอระเดผูกร่างดนใจชื่อแทนไว้ละดมลำเปล่าฝากแน่เด้อผู้สาวซอยเชียบางฝากกดใจคิดถึงยิสก่อนก็แล้วกันครับฝากกดใจคิดถึงครับมอบเป็นสถานก่อนครับมันขอมา101วัวสันอ่ะจะลองให้ฟังกันแล้วกันครับขอบคุณหลายๆครับเดี๋ยวเพลงกันใหม่เดี๋ยวให้ลูกดองลองให้ฟังนะฮะ
ดวงใจเอ๋ยทำไมนั้นเอ่ยคิดถึงเขาจังเมื่อวันพวันเห็นก็นั่งคุยชายอยู่นั้นภาพติดตาบอกว่าไม่ลืมมันไม่ดานก็พันลืมแควนแสนลาตั้งใจให้ดีทีนี้ต้องลืมเขาจริงเรื่องผู้หญิงไม่มีแต่เขารักดาสักวันลืมเขาเลือดเข้าตามือกายดาคิดไปได้หน่อยเดียวพี่นักเกี่ยวหัวใจของคนถามแล้วสุขุมแล้วก็เกลือโลกินคนบิ่งละทาปากก็บาดไม่ทันรอกับกันมวยมาหมันเจ็บแต่เข้ากำกันไปส่งมาสะจ่อยยังเลยลอยเธอมีคุณหลังเตือนย้อนหัวลืมบ่ได้ที่มาก่อนยังนอนวอนด้วยความเมตตาเธอจะรักมากพี่จึงห่วงเธอทุกวันฉันช้ำสวงไม่มาทวงแต่มาขอคืนดียิ้มหน่อยนะเธอจะยิ้มหน่อยนะอย่ารีบผลักดันอะไรไม่ตรีเจ้าคือแก้วที่ประดับชีวิตหากเธอดีมันรักไม่มีชื่ออ่างละพันมาอ่อยมาอ่อนมาบอนขอตั้งใจไม่ปากกดหัวใจคิดถึงแต่เจ้าไม่พอพี่ว่าสังย่อมฝ่าบนละตะวันแดงขึ้นดอนแห้งห่วงคนบ่พี่ปากไอ้มีบอกโลดเจ้าให้ได้แต่ทั้งหัวใจคิดถึงน้องบรีปีขอบคุณครับเสียงปรบมือคือแรงใจครับรอยยิ้มเปรียบเสมือนมาลัยกับนักร้องนักแสดงนะครับไปเอาเงินโดนมาแบ่งไอ้น้ำเด้อเอาถุงมาให้หัวหน้าเนี่ยถุงพลาสติกขอบคุณหลายๆครับพี่น้องเล่าหลายเมื่อนี่พี่น้องมาหลายแมนอยู่เลี้ยวบางนาไม่ตะคุมเจ้าของป้ามาเป็นผู้ใดไหมนี่ไหมผู้ใดไอ้จักคืองามแต่บุปผาจักกันเจ้ากระไดเนาะนะครับสำหรับแทนบุทอนมานี่นะครับนอกจากขอกราบขอบพระคุณพี่น้องชาวอำเภอทากันโทกับขอบคุณว่าจะเป็นทางผู้หลักผู้ใหญ่เพื่อนเนาะผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่กำนันนะครับถึงบัตรหน้าตาในทากันโทเลยนะครับพี่น้องนะครับท่านนายกนะครับสุคนคณะกรรมการนะครับจากไหนกับฝากน้ำแน่เด้อนะครับยังเป็นศิลปินน้องมาอยู่กับทีมงานศิลปินเสียงแคนแทนภูทรนะครับสำหรับพี่น้องที่นะครับอยากได้ไปใส่ปุ่นใส่งานนะครับเนาะราคาบ่แพงนะครับไปเอาเงินก่อนขอเพ่งความเขียนใส่กระดาษมาพร้อมได้ในจัดในเพิ่นอยู่เด้อครับผมนั่นไหนก็โอ้น้ำตาเบาบ้านดาไหลลงซอกใจผู้สาวคนไทยเจ้าจากไปบอกคืนบ้านนาหนุ่มท่าคันโทน้ำตาลังหูบอนองลาวอนสาวสิทาดคืนนาท่องคำสัญญาหรือลืมแล้วบอกเดี๋ยวอาจารย์ก็ตัดไว้เลยไม่ได้ต้องใส่ดนตรีบ่ต้องใส่ดนตรีอันนี้คือเพลงน้ำตาท่ากันโทนะครับเดี๋ยวต้องใส่ดนตรีนะครับขอมาสิจัดให้ฝากเนื้อฝากตัวจักหน่อยหนึ่งมือนี้เป็นงานขึ้นเที่ยวที่2นะครับมีโอกาสเปิดมาทำการแสดงบ้านเจ้าของเองนะครับมือแหลกใส่ซื้ออย่างมือนี้ขึ้นเดี๋ยวอันใดก็มือแหลกใส่ซื้ออย่างทองไทยวาทศิลป์เลยครับทองไทยนะครับเนาะไปกระจำมาได้จะเพี้ยนดูเลยเด้อเอาซื้อนี่แหละบัดนี้เอาซื้อนี่แหละครับที่นี่ประจำเลยนะครับเนาะสำนักงานตั้งอยู่บ้านนาตาลเฮานะครับบ้านเลขที่93หมู่3เดี๋ยวหัวหน้ามื้อนี้รอผิดปกติได้เนี่ยมื้อนี้เฮ็ดเวทีนำเขาตั้งแต่เช้าจนเอาสิซะบ่ได้มาผู้เดียวครับมื้อนี้ครับมีน้องสาวมานำนะครับฝากนางเอกประจำทีมงานอีกสักคนแน่ก็แล้วกันนะครับได้มาอีกแล้วนางเอกน้อยนะครับบ้านเฮานี่ล่ะขุดเอาแต่น้ำมื้อนี้เด้ผมก็ได้เอามาเบิ่งดูนางเอกน้อยเรายิ้มหวานประสานเสียงปรบมือต้อนรับกับน้องพิมพรประภาครับลุกขึ้นมาฟาดน้ำกันเด้อมื้อนี้นางเอกคู่หลายเดี๋ยวน้ำตาทากันโทษเดี๋ยวจัดให้เด้อครับเด้อช่วงนี้แหละครับสาวขาเลาะพร้อมนะครับเดี๋ยวจัดให้คำแพงก็จะจัดให้เรางานเพลงสนุกครับสวัสดีครับเสียงประมือระดับน้องสลานะครับนางเอกน้อยประจำทีมงาน
อยู่น้ำกันครับวันนี้8 โมงเช้าหลังพันพี่น้องวันนี้นะครับ เสียงฝ่าพาเปียงพาเปียงพาเปียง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 หากเสียงนาน้อยคนคอยไงงองมองที่เฮาเคยนั่งวอนว่าวเฮาขอสัญญาเป็นภาษารักให้นอนยิ้มตาพักผ่อนกายาไอ้บอกบ่หลอกดอกลาปีหน้าสิมาขอแต่งงาน ห้องตึงห้องตึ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 งน้องนั่งซึมเศร้าเอางอยสะท้านผ่านมาหลายปีบ่มีวี่แววเจ้าหายตาทานไปอยู่แดนไกลไหลลืมแล้วบ่สิขาดแต่น้องยังรอวันวานยังทรมานเราแต่งงานอยู่เด้อ รอคอยคอยรอนังลมพอวอพนมมือขึ้นมาขอต่อภาวนาให้มาขอคืนกลับหน้าคนคอยท่ามันเหงาหูบอยังรอคำมั่นสัญญาคนคอยท่าจะมาขอแต่งงานเสียงฝ่าห้องเปียง ห้องเปียงห้องเปีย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 งห่างเพียงหน้าน้อยบนคอยมองเก่ามองที่เฮาเคยนั่งวอนเว้าเฮาขอสาบานเป็นลางสังหรณ์คงบ่ย้อนคืนที่สามยังรอวันวานยังทรมานเราแต่งงานอยู่เด้อ ฝากไว้น้ำแดงกันแล้วกันนะครับนางเอกน้อยนะครับ รอคอยรอนั่งกลมพะวอพยมมือขึ้นมาก็จอภาวนาให้มาขอคืนกลับหน้าคนคอยท่ามันเหงาหูบอเต้นยังทรมานเราแต่งงานอยู่เด้อ เสีย เสียงฝ่าห้องเปียงห้องเปียงห้องเปีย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 งเสียงนาน้อยคนคอยมองเก่ามองที่เฮาเคยนั่งวอนว่าวเฮาขอสาบานเป็นสังหรณ์บ่ย้อนคืนยังรอวันวานยังทรมานเราแต่งงานอยู่เด้อ พาเปียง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  วันนี้นะครับต้องขอบคุณทีมงานนะครับมีคุณทีวีพร้อมนะครับมาซอยออนสดนะครับนอกจากบันทึกวิดีโอบันทึกเทปมื้อนี้นะครับกับทีมงานศิลปินเสียงแคนนะครับแทนภูทรนะครับอ่ะผู้สาวมีอย่างฝากพี่น้องน้ำบอนะครับนักร้องดอกไม้ครับนี่ละคนเอาอยู่บ้านเจ้าของนี่แหละนะครับพี่หนาล่ำเรืองแน่นอนนะฮะเอาไล่กันตัวซื้อว่าจังใด ตื่นเต้นครับตื่นเต้นบ่ต้องอายเราเลี้ยวเบื้องหน้ามิตรคุมห้องเบิดเลยอยู่นี่ น้องพิมพรประภานะครับโอ้ยสำนีกับเอาเว่าแน่เว่าจะค้ำแน่มันจะว่าโอ้เปลี่ยนบ่ นะครับอ่ะฝากเนื้อฝากตัวน้ำพี่น้องก็นะอ่ะเว่าเป็นบ้านเนาะวันนี้ บอกว่าเป็นเลยว่าเป็นเอาไว้พ่อเพื่อนชงรับกันแล้วกันครับเสียงพูดกับน้องนิ่มนะครับพิมพรประภานะครับพิเศษรูปผู้สาวจะเพ่งกันแล้วกันเนาะคำแพงต่อด้วยนักเอกสาวอีกคนหนึ่งครับเพื่อนจะมาลองผู้สาวขาเราะให้ฟังด้วยร้องได้ร้องช่วยกันเด้อครั้งแรกเที่ยแรกครับไอ้นักดนตรีลองสร้างได้เนาะเขามีความหมายกับเจ้าจะมีความหมายต่ออายเจ้าให้เขาหมดใจหมดกายอายก็ยอมตายให้เจ้าได้คืนกัน
ของหักสองคนโลดตอนนี้ โชคดีให้เป็นของเจ้า โชคร้ายอายสิรับเอาไอ้บ่สมน้องก็คือว่าบ่มันมาวันละก็บ่ได้ใจนางวันแทนลงดังก็ดังใจนางไว้บ่ได้เฮ็ดดีปานใดเฮ็ดดีปานใดเจ้าก็บ่ทราบนั่งห้องนกไหลยอดสงสารใจเจ้าของน้องบ่เคยมองอย่างสากก็บ่อยากใกล้ฮักเจ้าหลายฮักเจ้าหลายได้ยินบ่เป็นจังใดนอกความหักปานถือกับดักหัดหัวใจถือกับดักหักคนเดียวออกบ่ได้โอ้สุดยอดขอบคุณพี่น้องกันเฮาสุขุมสุขคนนะครับขอบคุณผู้ใหญ่บ้านนะครับทุกๆหมู่บ้านเลยนะครับที่ให้โอกาสลูกหลานบ้านเฮาโอกาสแทนผู้ทอดนะครับแล้วก็ทีมงานก็อีแบนนี่เราจับจนเก่ารถเนาะไม่จะจับดูนะมันจะลงเพลงนี้ไอ้คงทำได้แค่รอถึงจะท้อแต่บ่เคยหมดหวังมองไปจนหัวใจพังสั่งได้สั่งหัวใจเจ้าของได้แต่กอดตัวเองในยามเหงาเจ้ากอดเขาเขากอดเจ้าอยู่บ้านนั่งก็ซออยู่เทียงนาเบิ่งเขาอยากผ่านไปใส่กันเร็วๆบ่แม่นมาวันละก็บ่ได้ใจนางวันแทนลงดังก็ดักใจนางไว้บ่ได้เฮ็ดดีปานใดเฮ็ดดีปานใดเจ้าก็บ่ฮู้ซานั่งห้องบอดไหลอ่อนสงสารใจเจ้าของน้องบ่เคยมองอย่างสากก็บ่อยากไกลฮักเจ้าหลายฮักเจ้าหลายได้ยินบ่บ่แม่นมาวันละก็บ่ได้ใจนางวันแทนลงดังก็ดักใจนางไว้บ่ได้เฮ็ดดีปานใดเฮ็ดดีปานใดเจ้าก็บ่ฮู้ซานักห้องนอกให้ยอดสงสารใจเจ้าของน้องบ่เคยมองอย่างสากก็บ่อยากไกลฮักเจ้าหลายฮักเจ้าหลายได้ยินบ่โอ้คำแพงสุดยอดครับคำแพงวิเศษเป็นรุ่นด้วยนะฮะขอเสียงผู้สาวขาระผู้สาวขาระสุดยอดตากันทอยอยู่ไหนวันนี้เนี่ยนะครับชมลำเด้อนะพูดลำเขาเป็นผู้สาวขาเล่าก่อนผู้สาวขาเรียนบ่ได้ขยันเรียนปากกาสิเขียนยังได้หมู่กันบอกกันบ้านมาถึงก็สอบที่ออกยังไงบ่แต่วันนี้พรุ่งนี้และเมื่อวานนั้นเป็นบุญปานใดเรียนสอบแนมสอบมึงอายุไกลไกลหัวใจน้องนี้ก็มีแฮงว่าอายมีเขาน้องกะสิบ่ขอแก่งบ่สิไปยังเคยน้องขอสแตนบายก็มึงอีเดินทางวันเธอนั้นเลิกกันกับเขาเรื่องของสองเราสิเป็นไปได้บ่ได้เข้ามาเพื่อกดดันแต่ว่าฉันนั้นแค่รักเปล่าเลิกกันแน่ทองผู้สาวขาลาอยากเป็นผู้สาวบ่ฮู้ว่าอายนั้นคิดจังใดติดต่อยังขอ
แค่ได้แต่ติดใจอายน้องไปบ่เป็นเป็นจังใดดอกไปปริญญาหูแต่ว่าเอามายากเย็นน้ำตาลงยังออกไปเป็นเพียงนายก็เมืองนี้เดินทางวัดหานั้นเลิกกันกับเขาเรื่องของสองเฮาสิเป็นไปได้บ่ได้เข้ามาเพื่อกดดันแต่ว่าฉันนั้นแค่รอเปล่าเลิกกันแม่ทอผู้สาวขาลาสองเมืองนี้เดินทางวัดหานั้นเลิกกันกับเขาเรื่องของสองเฮาสิเป็นไปได้บ่ได้เข้ามาเพื่อกดดันแต่ว่าฉันนั้นแค่รอเปล่าเลิกกันแม่ทอผู้สาวขาลาที่ส่งให้บ่ ผู้สาวขาระค่ะเฮ้เฮ้น้องเปรมนะครับนางเอกสาวดาวลูกอีกผู้หนึ่งนะครับสากอำเภอวังสามหมอสวดแน่นะครับเนาะนี่ก็เป็นช่วงท้ายของผู้บ่าวแทนผู้ทอนนะครับเนาะนะครับพอกันไหมช่วงล่ำนะครับพี่น้องจะได้กขอขอบคุณบอจะเป็นนะครับผู้ใหญ่บ้านนะครับท่านก็นั่นนายกแล้วก็นะครับพอบันประธานเมืองทุกผู้ทุกคนที่เอาหัวถึงเนาะนะครับขอบคุณเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยครับขอบคุณทีวีนะครับมีคุณทีวีด้วยนะครับมือดีนะครับเนาะประเด็นมาถ่ายทอดสดนะครับทีมงานนะครับศิลปินเสียงแค้นนะครับฝากไว้น้ำแน่ก็แล้วกันนะครับเนาะเป็นไงพี่น้อง โอ้นะครับเห็นฝนตกเนาะสิบ่มีคนมาเบิ่งนะครับ อันไหนก็ใช่หมดแล้วไม่ไปทางมันเพ่งจ้าบ่นั่งบ่ได้เด้อติขอบคุณหลายๆครับเดี๋ยวส่งล่ำในสิเตอร์อย่างเดียวดอกสิบ่ล่ำดอกมื้อนี้ 8 โมงเช้าครับชดเชยให้มื้ออื่นนะครับพี่น้องหามนี้กันแล้วกันนะครับเนาะนะครับฝากไว้น้ำแน่กันละกันบ่จะเป็นลูกหลานที่มีความสามารถนะครับอย่าลืมกันละกันครับนะครับปีหน้านะครับแดนเซอร์รับจำนวนบ่จำกัดนะครับ นะครับฝากทีมงานศิลปินเสียงแค้นไว้น้ำแน่กันละกันนะครับเนาะช่วงท้ายนี้ขอให้พี่น้องมีความสุขสู้ผู้สุขคนกันละกันสำหรับผู้ว่าแทนผู้ทอนอยู่ดีสบายทุกคนสวัสดีครับ คำว่าหักเกิดขึ้นที่ใด ว้าย